ครับเจอกับผมแม็กกี้นะครับในวิดีโอนี้เราก็จะประกอบ Dark Dragon Wing 1/10 ฐานตั้งเครื่องนะครับ7.4 โวลต์เปลี่ยนเป็น 4.8 โวลต์
ก็นั่นแหละครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ